ทำสลัดทูน่าไข่ต้มง่ายๆใส่อะโวคาโดนะคะอันนี้ถูกกว่าหน่อยนึงแต่ก็ยังแพงอยู่ดีเครื่องปรุงอะไรก็มีไม่เยอะค่ะเกลือพริกไทยน้ำมันมะกอกวิถีชีวิตและชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำชีวิตอยู่เน้นง่ายเร็วและอร่อยนะคะอันนี้เขาขายจากตีนแล้วเป็นกั้งเหรอกั้งกระดาษดูขั้นตอนแบบง่ายๆค่ะตัวใหญ่มากทุกวันนี้ต้องทำอะไรที่ง่ายๆเร็วๆนะคะเพราะว่าแม่บ้านมีทั้งงานประจำมีทั้งลูกต้องดูแลทุกอย่างต้องเน้นง่ายอร่อยเร็วชมกันเลยค่ะ10นี่เท่าไหร่นะ70